สบายดีข้าพเจ้าพุทธสวรรค์วงศ์ดอนไซด์มือนี้จะนำเอา2อีเดียมในภาษาอังกฤษที่คนต่างประเทศเขามักใช้กันคำที่1ได้แก่ nature calls nature calls ถ้าเอาแปลตามตัวเนาะ nature จะแปลว่าธรรมชาติและก็ calls แปลว่าเอิ้นหรือว่าเรียกห้องถ้าเอาแปลตามตัวธรรมชาติห้องธรรมชาติเอิ้นจังซี่มันบ่ถูกเพราะฉะนั้นเราจึงแปลไปตามความหมายของอีเดียม2คำนี้รวมกันแปลว่าปวดเบาหรือว่ามีอาการปั่นป่วนในท้องเนาะก็เลยอยากไปห้องน้ำโอเคยกตัวอย่าง Can we have 5 minutes break because I want to go to a bathroom nature calls มีความหมายว่าค่อยขอเวลาพัก5นาทีได้บ่เพราะว่าค่อยต้องการไปห้องน้ำกำลังปวดเบาอยู่ nature calls alright ไปคำที่2 call it a day call it a day ถ้าเขาจะแปลตามตัวเนาะ call แปลว่าเอิ้น it แปลว่ามัน a day แปลว่ามื้อนึงเอิ้นมันว่ามื้อนึง no ผิดเขาจะแปลเอาความหมายของอีเดียมเช่นเคยคำนี้จะมีความหมายว่าเลิกลาจากปาร์ตี้ใดหนึ่งหรือว่าเลิกลาจากมีตติ้งใดหนึ่งเนาะซึ่งว่าเขาพอแล้วกับสิ่งนั้นแล้วเราต้องการจะกลับบ้านหรือว่าต้องการจะไปให้สิ่งอื่นต่อหรือว่าอยากอย่างต่างๆเนาะอยากยกเลิกบอกเลยอยากพอก่อนนะเขาสามารถบอกได้ว่า call it a day call it a day โอเคยกตัวอย่าง Today we have been working all day so I feel so exhausted let's call it a day let's call it a day ซึ่งมีความหมายว่ามื้อนี้พวกเขาได้เฮ็ดเวียกเบิดมื้อเลยค่อยก็รู้สึกเมื่อยแน่เพราะฉะนั้นเศร้ากันเถอะโอเคอีเดียมที่เราเอามาฝากกันก็ได้เบิดไปแล้วเนาะเอามาสรุปคืนอันที่1 nature calls nature calls หมายความว่ามีอาการปั่นป่วนหรือว่าบ่สบายในท้องอยากไปห้องน้ำ number 2 call it a day call it a day หมายความว่าจากลาจากบอนใดบอนหนึ่งจากลาจากงานหรือการประชุมใดหนึ่งโอเคถ้าท่านเห็นว่าซองของพวกเรามีประโยชน์และให้ความรู้แก่สังคมก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปดีๆจากพวกเราขอขอบใจเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี